นี่หมูน้ำตกเอาเฮ้ยแดงหรือเปล่านะก็เดี๋ยวเราคนใส่หม้อมันก็หายแดงแล้วมีทำน้ำตกนะเนี่ยเอาไปข้าวคั่วส้มตำป่นข้าวคั่วมะนาวใส่ไป2 ลูกหอมแดงพริกป่นข้าวคั่วปลาใส่แล้วแกงดอกมีเศษไปด้วยผมคิดรสไหมใส่ดิต้องใส่ดิไม่ใส่ได้ไม่งั้นไม่นัวนะมาชิมนี่ผมจัดโอเคครับพอละล้างแล้วไม่เอามาเป่าว่าลมจะเหี่ยวเลยจริงๆก็แช่น้ำไว้ที่ทำเป็นใส่แบบใส่จักรเรียบร้อยเสร็จครับนี่ไปเสิร์ฟเลยจ้ะ